แผ่นดินกูอยู่ตรงนี้มานานแล้ว ถ้าอยากจะเอาก็ดวลกันได้แล้ว ลูกสาวของแฮวจะอยู่หรือจะไปไอ้พวกชายชาพวกอรารากับแผ่นดินไทยไปอยู่อาบีกับลุงมึงไงแล้วประเทศไทยจะได้เจริญ มูลแกวันจะนิดเอาอะไรไม่เยอะประมาณ10 โลได้มั้งเอาหมดเลยเบี้ยอัวจะด้วยแถบไม่ได้เอาไปลองเอาละคะอะไร
พักแล้วนะ ใช่ใช่ว่าชายเราจะได้ไปหาได้จะเรียนต่างประเทศ ส่งกำลังใจให้ทหารที่ตั้งนะครับทหารที่ชายแดนนะครับให้ดีนะครับเป็นห่วงใจกำลังใจที่ผมกี่บาทอ่ะต้นไม้แมวนะฝ่ายก็จะเจนจ่ายเงินบ้างก็ได้